ดแล้วครับสบายดีนี่คือประเทศลาวข้างหลังข่อยก็คือน้ำตกตาดฟ้าที่เมืองจำปาสักแขวงแขวงจำปาสักในตอนใต้ของประเทศลาวเด้ออยากให้ทุกคนไหมชื่นชมน้ำตกตาดฟ้าสวยขนาดสูงขนาดเด้อสวยบ่สวยหลายอยู่เนาะโอเคพบกันโอกาสหน้าสบายดี